เป็นลังกรเจดีย์สร้างด้วยศิลาแรงครับโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะครับทรงโปรดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับถึงการเสด็จประพาสครับอยากให้ดูครับนี่ครับด้านหลังเจดีย์ครับตรงหน้าน้ำตกนะครับ